2 วิเท่านั้นสำหรับเวลาในการกดสั่งซื้อแผ่นออกมาตัวนี้ในจีนกับลายแผ่นที่มีการวาดและออกแบบสไตล์ภาพ 3D ตัวแรกในตลาดเป็นแผ่นที่เขาเรียกร้องให้เอามาขายในไทยเป็นอย่างมากลายมันสวยจริงขนาดนั้นไหมความเร็วมันขนาดไหนถ้าเทียบกับตัวอื่นคุ้มค่าหรือไม่กับโมนิก้าเกมมิ่งนิก้ามาเล่าข้อมูลตัวนี้กันคร่าวๆก่อนนะครับนิก้าเนี่ยเป็นแผ่นแบรนด์จีนของค่ายฮาวเฟิงฉีอีสปอร์ตนะครับเป็นแบรนด์ก็ไม่ถือว่าเป็นน้องใหม่มากนะครับเคยมีการทำแผ่นผ้าที่ออกแบบลายประมาณนี้มาอยู่บ้างนะครับพอสมควรแต่นิก้าเนี่ยคือแผ่นกระจกตัวแรกของแบรนด์นะครับโดยนิก้าเนี่ยได้รับการวาดและออกแบบโดยศิลปินชาวจีนชื่อว่าไดเว่ยนะครับและมีการผลิตออกมาแบบ Limited Drop จำนวน 1,111 แผ่นทั่วโลกมีสต็อกเข้าไทยมาเพียง100 แผ่นเท่านั้นนะครับและตัวนี้ยังใช้โรงงานการผลิตเดียวกับ Risk Gaming อีกด้วยมาเริ่มที่อันบ็อกกล่องกันเลยนะครับกล่องเนี่ยแพ็กเกจจิ้งก็สไตล์ Risk Gaming เลยนะครับรูปแบบกล่องก็ปกติมาตรฐานทั่วไปแต่ลายข้างหน้ากล่องเนี่ยบอกเลยครับว่าสวยและชัดมากครับบางคนยังสับสนนะครับในตอนแรกว่าแผ่นน่ะมีลายเดียวนะครับเป็นสีขาวตัวลายแบบหน้ากล่องนี่ไม่มีจำหน่ายนะครับใครอยากได้ลายแบบหน้ากล่องนะครับหรือสีอื่นๆจะมีลายนี้ที่ทำแบบแผ่นผ้าออกมานะครับในส่วนของด้าน QC ตัวนี้นะครับผมเจอการบับเบิลที่มุมซ้ายของแผ่นอย่างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของฐานยางนะครับตัวนี้ก็ยึดเกาะติดแน่นดีครับมาตรฐานทั่วไปแต่บริเวณฐานยางนะครับในตัว QC ของผมเนี่ยพบว่ามันมีคราบเหลืองๆติดอยู่นะครับไม่รู้ว่าเป็นที่โรงงานหรือว่าอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบมุมนะครับก็มีความคมเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับเมื่อเปิดกล่องตัวนี้ออกมาสิ่งที่จะกระแทกคุณเป็นอย่างแรกนะครับก็คือกลิ่นน้ำหอมจากการ์ดที่แถมมาของตัวนิก้านี่เลยครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นใน QC มาเป็นยังไงนะครับแต่ของผมเนี่ยกลิ่นน้ำหอมค่อนข้างกระแทกมากเลยครับฟุ้งเต็มห้องเลยถัดไปก็เจอกับตัวแผ่นนิก้าเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแถมก็จะเป็นพวกฟีดกิฟเทปที่แถมมาให้ประมาณ4ชุดนะครับเป็นฟีดสปีดกับคอนโทรลซึ่งก็เหมือน Abyss Gaming ทุกอย่างเลยนะครับมีเฟรมการ์ดแถมมาให้สำหรับของแถมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟีดที่แถมมาอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมจะไม่ได้เทสให้ดูนะครับส่วนฟีดที่ใช้ในการเทสก็จะเป็นตัว Silver Fox ตัวเดิมนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ 15-20% นะครับมาในส่วนของแผ่นตัวนี้กันบ้างนะครับแผ่นตัวนี้เนี่ยมีขนาดประมาณ490 คูณ 420 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็ประมาณ 1,200 กรัมก็ถือว่ากลางๆนะครับมีความหนาประมาณ 2.8 ถึง 3.0 มิลลิเมตรนะครับในส่วนที่หนาที่สุดในด้านของงานอาร์ตนะครับและการดีไซน์เอาตรงๆนะครับผมแอบผิดหวังนะครับการวาดเนี่ยลายเส้นแล้วก็การดีไซน์มันดีมากก็จริงนะครับแถมเป็นแนว 3D ตัวแรกในตลาดด้วยแต่กับทำภาพออกมาได้ไม่ค่อยชัดนะครับถ้าถามว่าไม่ชัดยังไงนะครับลองดูในส่วนของบริเวณล่างขวาหรือโซนทางขวาของแผ่นนะครับภาพมันดูเบลอมากเลยนะครับถ้าถามว่ามันเหมือนอะไรนะครับถ้าใครคิดไม่ออกเนี่ยผมว่ามันเหมือนลายที่ปริ้นลงบนผ้าไวนิลอะครับมีความแตกๆเบลอๆไม่แน่ใจว่าทางแบรนด์เขาตั้งใจจะดีไซน์ให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าอ้างอิงจากลาย Abyss Gaming อย่างเวลที่เพิ่งรีวิวไปและตัวนั้นยังใช้โรงงานการผลิตเดียวกันอีกนะครับตัวเวลเนี่ยมีลายเส้นที่ชัดกว่ามากเลยนะครับหรือจะให้เทียบกับ SP004 Solar อีกตัวที่ถือว่าเก่าและมีกระจกที่หนาลายเส้นก็ไม่ได้ชัดคมอะไรมากนะครับผมว่านิก้าเนี่ยในโซนทางขวาในบางจุดยังสู้ SP004 ไม่ได้เลยนะครับส่วนสไตล์การวาดตัวนี้จะไม่ใช่แนวแบบเส้นคมๆงานอาร์ตชัดๆแต่จะออกแนวการวาดแบบสไตล์ฟุ้งๆผู้กันตามสไตล์จีนไม่ใช่แนวเส้นคมนะครับแล้วก็มีบางจุดที่ค่อนข้างจะแบบแปลกๆนะครับนิดนึงอย่างเช่นตรงมือนะครับที่ดูแปลกๆไปหน่อยนะครับมันจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะครับมีคนที่ได้แผ่นนี้แล้วก็ตั้งแต่เห็นพรีวิวก็รู้สึกว่ามันตรงมือมันไม่ค่อยสวยนะครับสำหรับผมนะครับแผ่นนี้นะครับจะดูดีมากในตอนมองไกลๆนิดนึงนะครับลายเส้นการวาดจะสวยมากเลยนะครับถ้าไม่ติดเรื่องภาพความชัดเนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับผมให้แผ่นนี้เนี่ยในเรื่องการวาดเต็มไปแล้วนะครับแต่พอมันติดเรื่องพวกนี้ผมก็เลยแบบนิดนึงนะครับมาในส่วนของการเทสนะครับนิก้าเนี่ยเป็นแผ่นบาลานซ์ที่มีความเร็วติดสปีดนิดๆนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นที่มีการเคลือบแบบใหม่ซึ่งมีการปรับปรุงสารเคลือบโคตติ้งให้มีการยึดเกาะและกันฝุ่นได้ดีขึ้นผิวมีความเรียบเนียนเท็กเจอร์น้อยด้านการติดแขนลองใช้ทั้งเปิดแอร์และปิดแอร์นะครับถ้าปิดแอร์ก็ถือว่าติดแขนประมาณนึงเลยนะครับในส่วนของติดแขนนี่ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับผิวของแต่ละคนนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมเป็นคนเหงื่อออกน้อยไม่ค่อยมีผลอะไรแต่ถ้ากับเพื่อนผมที่เหงื่อออกเป็นน้ำเลยเนี่ยแผ่นไหนก็ติดหมดนะครับ
ในส่วนของความเร็วเบื้องต้นถ้าดูจากการเทสนะครับตัวนี้จะเห็นว่ามีความเร็วที่ช้ากว่าตัว USUI อยู่นิดนึงในระดับการเทสองศาเดียวกันนะครับหรือก็คือ Dynamic Friction แรงเสียดทานเวลาเรากวาดเมาส์แบบต่อเนื่องปกตินะครับแบบไม่ได้ออกแรงกดลงไปบนแผ่นรองเมาส์และนิก้าเนี่ยยังมีความเร็วใกล้เคียงหรือเท่ากันกับเยกุไมแล้วก็ฮานาสะอีกด้วยนะครับแต่ในส่วนของ Static Friction หรือก็คือแรงเริ่มต้นตอนขยับเมาส์เล็กๆน้อยๆนะครับผมได้ลองเทสเทียบกับ USUI จะเห็นได้ว่าในส่วนนี้นิก้าทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับมีแรงต้านเริ่มต้นที่น้อยกว่าทำให้ออกตัวช่วงระนาบองศาน้อยกว่านะครับผมได้ลองเทสหลายรอบมากเลยนะครับผลก็ได้ตามนี้เลยและสุดท้ายนะครับ Partial Friction แรงที่เราออกแรงกดเมาส์ลงไปบนแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ถือว่ามีแรงหยุดที่ถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเพราะตัวแผ่นจากการใช้งานมีความหน่วงช่วงการสะบัดเมาส์ทำให้การหยุดเมาส์ทำได้ดีนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฟีดและน้ำหนักของเมาส์ของผู้ใช้ด้วยนะครับสุดท้ายจากการเทสทั้งหมดถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับนิก้าตัวนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบการดีไซน์และการออกแบบลายแผ่นตัวนี้ก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับเพราะความเร็วประมาณตัวนี้จากในคลิปก็มีหลายตัวที่มีความเร็วพอๆกันให้เลือกอยู่หลายตัวเลยนะครับและเป็นคนที่ชอบความเร็วประมาณบาลานซ์สปีดด้วยก่อนจบคลิปนี้นะครับนี่ก็เป็นคลิปการ์ดแพดคลิปที่2นะครับของผมถ้ามีอะไรให้ปรับปรุงก็บอกได้นะครับถ้าอยากดูตัวเทสตัวไหนก็ลองบอกมาได้ครับแล้วก็แผ่นที่ร้าน Mouse Innovation ที่เพิ่งเอาเข้ามาช่วงนี้ประมาณ 5-6 แผ่นนะครับผมซื้อมาหมดทุกตัวแล้วนะครับถ้ายังไงคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นโคคูนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ